เทือกเขาแอนดีสหนึ่งในเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลกรองจากหิมาลัยที่ซึ่งความหนาวเหน็บติดลบ30องศาลมเย็นพัดกระหน่ำไปทั่วยอดเขาอันแข็งแกร่งดินแดนที่สิ่งมีชีวิตต่างๆแทบไม่อาจดำรงอยู่ได้หากคุณต้องติดอยู่ในที่แห่งนี้ไร้อาหารไร้น้ำและไร้ความหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือคุณจะมีชีวิตรอดได้อย่างไรเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนเมื่อ45ชีวิตบนเที่ยวบิน571ของกองทัพอากาศอุรุกวัยต้องผ่านเหตุการณ์การเอาชีวิตรอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การบินท่ามกลางสถานการณ์ที่โลกได้ประกาศว่าพวกเขานั้นเสียชีวิตไปทั้งหมดแล้วพวกเขายังคงต่อสู้และฝ่าฟันอุปสรรคนานถึง72วันบนความสูง 3,570 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลติดตามเรื่องราวของพวกเขาตำนานที่จะบอกเล่าถึงพลังอันไม่มีขีดจำกัดของมนุษย์ในอับดุลเฮทูบตอนนี้กันครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวในคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาคุณภาพสูงจากนอร์เวย์เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการบำรุงสมองด้วยโอเมก้า 3 สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ Clarity ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdul หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลยครับ 1. เที่ยวบิน571ออกเดินทางจากอุรุกวัยไปชิลีจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวันที่12ตุลาคมปี1972เมื่อทีมรักบี้จากประเทศอุรุกวัยพร้อมกับครอบครัวและเพื่อนรวม45คนออกเดินทางด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำมุ่งหน้าสู่กรุงซานติอาโกประเทศชิลีเส้นทางที่ใช้เวลาบินเพียง3ชั่วโมงนี้ต้องบินข้ามเทือกเขาแอนดีสซึ่งเป็นเทือกเขาที่ทอดตัวยาวที่สุดในโลกและมียอดเขาสูงรองจากเทือกเขาฮิมาลัยเท่านั้นในวันแรกของการเดินทางสภาพอากาศเลวร้ายทำให้เครื่องบินต้องแวะพักที่เมืองเมนโดซาประเทศอาร์เจนตินาเป็นเวลา1คืนก่อนที่จะออกเดินทางอีกครั้งในวันที่13ตุลาคมเวลา 14:18 นาทีนักบินได้ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างละเอียดและเห็นว่าปลอดภัยพอที่จะทำการบินต่อผู้โดยสารส่วนใหญ่บนเครื่องบินนั้นเดินทางมาจากพื้นที่ชายฝั่งและพวกเขาไม่เคยเห็นหิมะมาก่อนแน่นอนพวกเขาก็เต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าการเดินทางที่ควรจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดที่ยาวนานถึง72วัน 2. วินาทีเครื่องบินตกเวลา 15:21 นาทีของวันที่13ตุลาคมขณะที่เครื่องบินบินอยู่เหนือเทือกเขาแอนดีสและใกล้ถึงจุดหมายปลายทางคือกรุงซานติอาโกนักบินจึงเริ่มลดระดับความสูงเพื่อเตรียมลงจอดเนื่องจากสนามบินปลายทางนั้นอยู่ใกล้กับเทือกเขาสูงแต่ในความเป็นจริงแล้วเครื่องบินได้บินออกนอกเส้นทางที่กำหนดไปถึง80กิโลเมตรโดยที่นักบินไม่ทราบถึงความผิดพลาดนี้ทันใดนั้นเครื่องบินเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในแนวระนาบเมฆหนาทึบปกคลุมรอบเครื่องบินจนไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยสัญญาณเตือนภัยและไฟเตือนในห้องนักบินเริ่มทำงานแต่ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่เป็นนักกีฬารักบี้ยังคงสนุกสนานไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจนกระทั่งผู้โดยสารคนหนึ่งมองออกไปนอกหน้าต่างในจังหวะที่เมฆจางลงและพบว่าเครื่องบินกำลังพุ่งเข้าหาภูเขาในระยะกระชั้นชิดนักบินพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะนำเครื่องบินขึ้นให้พ้นยอดเขาเร่งเครื่องยนต์จนสุดกำลังแต่สุดท้ายก็สายเกินไปส่วนท้ายของเครื่องบินนั้นกระแทกเข้ากับภูเขาอย่างรุนแรงทำให้ที่นั่ง2แถวหลังพร้อมกับผู้โดยสาร3คนหลุดออกจากตัวเครื่องและหายไปเครื่องบินยังคงพยายามบินขึ้นต่อไปในอีกไม่กี่วินาทีก่อนที่ปีกซ้ายจะหักออกส่งผลให้มีผู้โดยสารอีกจำนวนหนึ่งถูกดูดออกจากเครื่องและร่วงหล่นส่วนหน้าของเครื่องบินที่กำลังเหลืออยู่ร่วงลงสู่ธารน้ำแข็งถลายลงมาด้วยความเร็วถึง350กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะตกลงในระยะ700เมตรแรงกระแทกทำให้ทุกอย่างในเครื่องพังพินาศที่นั่งผู้โดยสารหลุดออกจากฐานห้องนักบินถูกบดขยี้จนแบนราบนักบินเสียชีวิตในทันทีซากเครื่องบินนอนนิ่งอยู่บนภูเขาที่ไม่มีใครรู้จักณระดับความสูง 3,570 เมตรโศกนาฏกรรมครั้งนี้เหลือผู้รอดชีวิตเบื้องต้นเพียง33คนจากผู้โดยสารทั้งหมด45คนและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดที่จะยาวนานถึง72วัน
3. เอาชีวิตรอดท่ามกลางภูมิประเทศสุดโหดจากผู้โดยสารทั้งหมด45คนมีผู้รอดชีวิตเบื้องต้น33คนท่ามกลางความโกลาหลหลังเครื่องตกโชคยังเข้าข้างผู้ประสบภัยเมื่อพบว่ามีนักศึกษาแพทย์2คนที่บาดเจ็บไม่มากอยู่ในกลุ่มผู้รอดชีวิตคือโรเบโต คาเนซ่าวัย19ปีและกุสตาโว เซบิโนวัย20ปีทั้งสองรีบลงมือช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันทีหนึ่งในผู้บาดเจ็บสาหัสที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษคือเฟร์นันโด พาราโดวัย23ปีที่ได้รับบาดเจ็บที่กะโหลกศีรษะจนตกอยู่ในอาการโคม่าในคืนแรกหลังเครื่องตกมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเพิ่มอีก5คนเหลือผู้รอดชีวิต28คนนักศึกษาแพทย์ทั้งสองนั้นพยายามอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตทุกคนด้วยความหนาวเย็นที่ติดลบ30องศาผู้รอดชีวิตต้องหาทางเอาชีวิตรอดด้วยสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดพวกเขาใช้ซากเครื่องบินเป็นที่พักพิงโดยใช้กระเป๋าเดินทางที่นั่งและหิมะเพื่อปิดส่วนท้ายของเครื่องบินเพื่อรักษาความอบอุ่นปัญหาใหญ่อีกประการคือการขาดแคลนน้ำดื่มฟิโต สตราอุสหนึ่งในผู้รอดชีวิตได้คิดค้นวิธีการหาน้ำดื่มโดยใช้แผ่นโลหะจากซากเครื่องบินมาทำเป็นตัวสะท้อนแสงอาทิตย์เพื่อละลายหิมะและเก็บน้ำในขวดไวน์ที่เหลืออยู่ผู้รอดชีวิตต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายจึงต้องดัดแปลงสิ่งของที่มีให้เป็นประโยชน์ที่สุดเช่นการใช้เบาะที่นั่งเป็นรองเท้าสำหรับเดินบนหิมะและใช้ใยในเบาะที่นั่งเป็นเครื่องป้องกันความหนาวนอกจากนี้พวกเขามีแว่นกันแดดเพียง3อันที่ต้องใช้ป้องกันอาการตาบอดจากหิมะซึ่งเกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตที่สะท้อนจากผิวหิมะเข้าตา 4. การเอาชีวิตรอดสู่การตัดสินใจที่ยากลำบากในวันที่14ตุลาคมมีเครื่องบินค้นหาจากอาร์เจนตินาชิลีและอุรุกวัยรวม11ลำบินค้นหาในพื้นที่ที่เครื่องบินตกเจ้าหน้าที่กู้ภัยสรุปว่าเครื่องบินน่าจะตกในพื้นที่ห่างไกลและเข้าถึงยากปัญหาคือเครื่องบินสีขาวตกในพื้นที่ที่มีแต่หิมะและน้ำแข็งสีขาวล้อมรอบทำให้ยากต่อการมองเห็นในเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะผู้รอดชีวิตพยายามใช้ลิปสติกเขียนข้อความ SOS บนหลังคาเครื่องบินแต่ลิปสติกมีไม่พอพวกเขาพยายามใช้กระเป๋าเดินทางวางเป็นรูปกากบาทบนหิมะแต่ก็ไม่เป็นผลหลังจาก8วันและ142ชั่วโมงของการค้นหาการค้นหาถูกยุติลง11วันหลังเกิดเหตุผู้รอดชีวิตพบวิทยุทรานซิสเตอร์ในซากเครื่องบินรอยฮาร์ลีย์ซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบงานอิเล็กทรอนิกส์พยายามเปิดวิทยุเขาดัดแปลงทำเสาอากาศยาวและด้วยความพยายามของเขาในที่สุดวิทยุก็ทำงานได้และพวกเขาก็ได้รับรู้ว่าการค้นหาได้ยุติลงแล้วเสบียงอาหารที่มีอยู่อย่างจำกัดทั้งช็อกโกแลต8แท่งหอยแมลงภู่กระป๋อง1กระป๋องแยม3ขวดเล็กอัลมอนด์1ขวดถั่วลิสงลูกเกดลูกพรุนและไวน์อีกไม่กี่ขวดหมดลงอย่างรวดเร็วแม้จะพยายามประหยัดโดยพาราโดถึงกับต้องกินช็อกโกแลตเคลือบถั่วลิสงเพียงเม็ดเดียวต่อวันเป็นเวลาถึง3วันเมื่อไม่มีทางเลือกคาเนซ่าเป็นคนแรกที่เสนอความคิดและเป็นคนแรกที่ลงมือกินเนื้อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วบางคนพยายามทำตามแต่ก็ทำไม่ได้และปฏิเสธอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไป2วันในที่สุดพวกเขาก็จำเป็นต้องเลือกที่จะกินด้วยเช่นกัน 5. 2 ฮีโร่ผู้ไม่ยอมแพ้วันที่29ตุลาคมปี1972นับเป็นวันที่16หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การบินเมื่อเกิดเหตุหิมะถล่มซ้ำเติมอีกจนเหลือผู้รอดชีวิตเพียง19คนพวกเขาต้องใช้เวลา3วันในพื้นที่แคบใต้หิมะโดยมีเพียงรูระบายอากาศที่เฟร์นันโด พาราโดใช้เสาโลหะแทงทะลุชั้นหิมะไปเท่านั้นหากทุกคนยังจำได้เขานั้นคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่รอดจากการได้รับบาดเจ็บที่กะโหลกศีรษะจนตกอยู่ในอาการโคม่าในคืนแรกที่เครื่องบินตกเมื่อรอดจากเหตุการณ์หิมะถล่มทุกคนตระหนักดีว่าไม่มีใครจะมาช่วยพวกเขาพาราโด คาเนซ่าและวิซินติน3คนที่แข็งแรงที่สุดจึงตัดสินใจออกเดินทางหาความช่วยเหลือโดยใช้เสื้อผ้าหลายชั้นและถุงนอนที่ประดิษฐ์จากฉนวนกันความร้อนของเครื่องบินซึ่งเย็บโดยคาร์ลอส มิเกล โรดริเกสเด็กหนุ่มวัย18ปีการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากทั้ง3ต้องปีนป่ายในที่สูง 3,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ปีนเขาไร้แผนที่ไร้เข็มทิศและไม่มีประสบการณ์การปีนเขาพวกเขาต้องต่อสู้กับอากาศที่เบาบางและอุณหภูมิติดลบ30องศาเซลเซียส
เมื่อเดินทางได้4 วันพวกเขาพบว่าภูเขายังทอดยาวไกลสุดสายตาวิสินตินหนึ่งในผู้ร่วมเดินทางจึงตัดสินใจกลับไปยังจุดเครื่องตกเพื่อให้เสบียงที่มีจำกัดเหลือพอสำหรับพาราโดและคาเนซ่าให้เดินทางต่อไปเพียง2 คนโดยวิสินตินใช้เก้าอี้เครื่องบินทำเป็นเลื่อนถลายลงเขาใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวในการกลับถึงจุดที่เครื่องตกหลังจากเดินทางตามเส้นทางลงเขาอันยากลำบากอยู่หลายวันเป็นระยะทาง61 กิโลเมตรพาราโดและคาเนซ่าพบหุบเขาที่มีแม่น้ำไหลผ่านซึ่งช่วยให้การเดินทางสะดวกขึ้นจนกระทั่งวันที่20 ธันวาคมพวกเขาพบร่องรอยของผู้คนเป็นครั้งแรกฝูงวัวในทุ่งและคนขี่ม้า3 คนอยู่อีกฝั่งแม่น้ำแม้เสียงน้ำจะกลบเสียงตะโกนของพวกเขาแต่โชคดีที่หนึ่งในนั้นเซอร์จิโอคาตาลันสังเกตเห็นพวกเขาจึงตะโกนกลับมาว่าจะกลับมาในวันพรุ่งนี้รุ่งขึ้นเขาก็กลับมาพร้อมกับกระดาษและดินสอที่ผูกติดกับก้อนหินโยนข้ามแม่น้ำมาให้พวกเขาเขียนข้อความขอความช่วยเหลือหลังจากอ่านข้อความคาตาลันใช้เวลา10 ชั่วโมงขี่ม้าไปแจ้งทางการและนำไปสู่ภารกิจของกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่เหลือทั้งหมดซึ่งเหลืออยู่16 คนในวันที่22 ธันวาคมปี 1972 รวม72 วันหลังเครื่องตกเทือกเขาแอนดิสไม่ใช่สถานที่ที่จะสามารถล้อเล่นด้วยได้เพราะสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและอันตรายหลายประการเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดของคน16 คนแต่เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ขณะเดียวกันในอีกแง่มุมหนึ่งหากพวกเขาไม่ใช่นักกีฬาที่ร่างกายแข็งแรงและทำงานเป็นทีมหากไม่มีแพทย์สนามในยามจำเป็นและรู้จักประยุกต์ใช้วิธีเอาตัวรอดโชคชะตาหรือปาฏิหาริย์ใดก็คงจะช่วยพวกเขาไม่ได้พวกเขาได้เปลี่ยนให้ความสิ้นหวังนั้นเป็นประสบการณ์ล้ำค่าในชีวิตและในประวัติศาสตร์การบินตลอดไปเช่นเดียวกัน